ครับวันนี้ก็กลับมากับการต่อ Paper Craft ROV นะครับก็วันนี้จะเป็นตัวละครที่ชื่อว่า Lauriel นะก็เขาจะมีมาให้3แผ่นต่อมาก็จะลักษณะประมาณอย่างนี้นะครับถ้าไงเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่า
ก็เสร็จไปแล้วนะครับกับอีกตัวละครตัวหนึ่งคือลอเรียลนะครับคราวนี้ไม่ได้ใส่กระดาษลังเข้าไปข้างในประกอบยากกว่าการใส่กระดาษลังนะเพราะว่าข้างในมันไม่แข็งไงโอเคถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับแล้วเดี๋ยวจะต่อไปเรื่อยๆมีอีกหลายตัวเลยยังตัดไม่เสร็จเลยโอเคถ้าไงวันนี้ลาไปก่อนนะครับบ๊ายบายครับอุ้ยหลุด